สวัสดีครับคลิปนี้มาสั้นๆนะครับเอาของถูกมารีวิวให้ชมตัวนี้เป็นไฟในตู้หรือว่าไฟในห้องนอนไฟหัวเตียงนะครับใช้ง่ายๆเบสิกมากๆราคา33บาทนะครับเป็นโคมไฟเล็กๆที่ชาร์จได้มีแบตในตัวนะครับแล้วก็ด้านหลังตัวนี้เป็นแมกเนตเป็นแม่เหล็กนะครับสามารถติดกับเหล็กได้ติดกับแผ่นตัวนี้ก็ได้เขาแถมมานะครับตัวนี้เอาไว้แปะที่ผนังก่อนจากนั้นค่อยเอาตัวนี้ไปแปะนะครับแค่นี้เอง เขาสามารถแปะตรงไหนก็ได้แล้วพอถึงเวลาแบตเตอรี่หมดก็เอาออกมาชาร์จด้วยไมโคร USB นะครับตัวนี้คิดว่าน่าจะใช้ได้สักพักหนึ่งใช้ได้สักเดือนหนึ่งก็เอามาชาร์จก็โอเคแล้วนะครับเท่าที่ดูก็ไม่ควรจะเปิดนานนะครับผมเอามาเปิดเพื่อหยิบของในตู้เวลาที่อยู่ในห้องนอนเท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดคนที่อยู่บ้านหรืออยู่คอนโดที่มีตู้ในห้องนอนเนี่ยเวลาที่เราเปิดไฟเนี่ยมันจะรบกวนคนข้างๆคนที่อยู่ด้วยนะครับก็เป็นทางเลือกสำหรับคนที่ต้องการไฟแบบนี้สว่างน้อยๆนะครับขอแค่มองเห็นหยิบของได้ก็โอเคเนี่ยครับก็จะเห็นเป็นแบบนี้สว่างแค่นี้เองนะครับถ้าต้องการจะลดก็ลดแสงลงได้สว่างน้อยก็ลงกว่านี้อีกนะครับน้อยๆเลยนะอย่างนี้ก็ได้นะครับสามารถที่จะเอาเป็นไฟส่องสว่างเล็กน้อยสลัวๆตรงทางเดินก็ได้นะครับขั้นตอนการทำงานของเขาก็คือกดปิดกดเปิดนั่นเองนะครับลักษณะภายในก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรจะมีวงจรแค่นี้นะครับแล้วก็มีแบตเตอรี่อยู่ด้านหลังตัวนี้ขันน็อตด้วยค่อนข้างโอเคนะครับก็ใช้งานได้ดีครับเบื้องต้นไม่น่าจะติดปัญหาอะไรนะครับก็เดี๋ยวผมจะทดสอบปิดไฟแล้วก็เปิดแสงให้ดูนะครับตรงนี้เนี่ยครับถ้าเกิดเฉพาะตัวเขาเองแสงก็จะประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นแสงสีเหลืองนะครับถ้าหลีไฟก็จะเล็กน้อยเท่านั้นเองนี่นะครับถือว่าน้อยมากเลยนะไม่รบกวนแน่ๆนะครับในห้องนอนมืดๆนะครับพอเปิดมาก็จะสว่างนิดเดียวแค่ในตู้บริเวณนี้นะครับปกติแล้วถ้าเปิดไฟเดิมของตู้เนี่ยจะสว่างมากหรือไฟเพดานก็สว่างสุดๆนะครับตอนนี้ไฟสว่างนิดเดียวบริเวณตู้เสื้อผ้าเล็กน้อยเท่านั้นเองเป็นไฟสีเหลืองด้วยลองดิมมิ่งลดแสงนะครับพอลดแสงก็จะน้อยลงอีกนะครับก็โอเคดีครับขึ้นอยู่กับบริเวณที่คุณติดเลยผมติดเพื่อให้แสงหันเข้าด้านในนะครับจะได้ลดแสงสว่างอีกไม่ต้องออกมาแยงตาด้านนอกนะครับจริงๆก็โยกย้ายได้เป็นแม่เหล็กนะครับถ้าเกิดใครต้องการก็ตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยผมใส่ลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วเข้าไปสั่งซื้อด้วยราคา33 บาทนะครับ